สวัสดีครับผมเอิร์ธพิรพัฒน์ครับสวัสดีครับผมมิกษาภาพครับผมวันนี้เรามาถ่ายให้กับนิตยสารแพรวในคอนเซปต์อะไรคอนเซปต์อะไรลายลายใช่คอนเซปต์เที่ยวทิปเที่ยวทิปทะเลครับภูเขาครับโอ้ไม่ชอบทะเลนั่นแหละครับซัมมี่แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอซัมมี่ผมชอบภูเขาครับชอบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเวลาไปที่นั่นรู้สึกสบายใจสบายกายเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเวลาเราไปทะเลเหมือนเราได้พลังอะไรกันมาเวลาที่ได้ยินเสียงคลื่นมันได้ยินเสียงคลื่นแล้วมันรู้สึกดีอ่ะแล้วก็สมมุติถ้าเราไปใช่ป่ะเราก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกก็ไปนั่งอยู่ในโรงแรมก็มองวิวของทะเลไปก็สบายใจครับผมเอิร์ธกับมิกนะครับก็รู้จักกันมาตั้งแต่7 ปีที่แล้วแล้วก็ตอนมิกอยู่ม.4 เราอยู่ปี1บ้าแล้วเป็นการทำงานร่วมกันมากกว่าแล้วทีนี้เหมือนว่าด้วยระยะพี่เอิร์ธก็ทำงานกับพี่เอิร์ธนี่ก็เลยมิกก็เลยแยกกันไปสุดท้ายนี้เรามาเริ่มทำงานด้วยกันหมดเวลาแล้วการแทนด้วยกันเลยทำงานด้วยกันเลยจบเลยอะไรนะเขาเมาส์ผมไปแล้วเหรอเมาส์เราไม่ได้เมาส์แต่เราก็รู้ได้ไงเรารู้ได้ไงเอาจริงๆเราก็รู้สึกว่าเราก็คือคนปกติที่วางของเก็บกันผมว่าคนปกติคุณไม่ปกติคือเขาเจ้าระเบียบเกินกว่าคนปกติสำหรับผมคือตอนนั้นผมไปบ้านเขาใช่ป่ะผมมาอยากกินน้ำเย็นใช่ไหมทีนี้ก็มันจะมีที่รองแก้วอะที่แบบเอาแก้ววางน้ำมันจะได้ไม่เปื้อนโต๊ะอะไรเงี้ยผมก็จะเอาขึ้นไปห้องนึงเพราะว่าผมจะไปนั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ยแต่เขาไม่ให้ผมเอาขึ้นถ้าเกิดจะกินน้ำผมต้องลงมากินชั้นล่างเพื่อที่จะกินน้ำห้ามเอาขึ้นไปมันมีที่มาที่ไปครับเพราะว่าก่อนไม่ต้องจ้าเพราะว่าเวลาชอบกินน้ำหรือว่ากินอาหารอะไรชอบทำหกเราก็เลยโอเคไม่ให้เขาเอาอาหารขึ้นไปกินบนห้องไม่งั้นจะเปื้อนคือบางครั้งเราก็ซุ่มซ่ามเลยผมรู้สึกว่าบางทีคนเรามันก็ซุ่มซ่ามเป็นเรื่องปกติใช่พอหลังๆเราเริ่มรู้สึกว่าปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเช็ดเองใช่ให้10เหมือนกันนะคือไม่รู้ผมอาจจะไม่ค่อยเจอคนเจ้าระเบียบขนาดพี่เอิร์ธมั้งผมให้ตัวเอง6แล้วกันคือผมก็ต่ำกว่าโมเดลเลนนิดนึงให้ตัวเอง6ใช่ไหมผมให้ครึ่งแล้วกันครับให้3.57แล้วกันให้7เฮ้ยให้เยอะเลยที่ผมให้เหรอเยอะเขาอาจจะมีมุมที่เจ้าระเบียบในส่วนของเขาเช่นการเรียนอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนรู้แฟนคลับรู้ใช่คือบางทีเราขี้ลืมจนกระทั่งแบบมีงานตอนเย็นเงี้ยผมก็ลืมเอารองเท้ามาเราพยายามนะคือตอนแรกเขาบอกว่าเพราะผมไม่ใส่กระเป๋าใบใหญ่ผมก็ไปซื้อกระเป๋าใบใหญ่มาใส่เวลาบ่นก็งอนดีเขาก็พูดแรงใส่เราอะไรเงี้ยพูดว่าลืมได้ไงเนี่ยเขาชอบทำหน้านิ่งๆแล้วบอกให้ซื้อกระเป๋าใบใหญ่ก็ไม่ซื้ออะไรเงี้ยบอกแล้วว่าก่อนออกจากห้องให้ดูของให้ดีอย่าลืมของเห็นปะดูปะไม่ดูอ่ะผมว่าดูอยู่นะจริงเหรอก็คือเราเข้าใจว่าเขาปรารถนาดีแล้วเราปรารถนาดีคือเราก็มันลืมไปแล้วผมก็ไม่รู้ผมจะทำยังไงอะไรเงี้ยที่เราทำได้ก็คือมันเป็นเรื่องที่เราเคยบอกไปแล้วไงไม่ก็ให้ซื้อกระเป๋าใบใหญ่ผมซื้อแล้วเวลาซื้อแล้วโกหกอีกไม่ใช่ของเขาจะโกหกทำไมไม่เข้าใจเรื่องแค่นี้เอามาเลยเอาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องที่เขาชอบเล่นแรงคือจริงๆเขาอาจจะไม่เล่นแรงหรอกแต่ว่าบอดี้เขากล้ามเนื้อเขามันเยอะไงแรงแล้วแบบรัดคอผมทีผมก็เจ็บอะไรเงี้ยบางทีเขาแบบแค่ดึงแขนผมก็แบบล้มแล้วอะไรเงี้ยก็บางทีก็แบบชอบเล่นแรงๆอย่างเงี้ยก็จริงนะก็มันจริงนะแต่บางทีเราก็เล่นกันแรงอ่ะก็ต้องยอมรับผัดกันบางทีมีก็เล่นกับผมแรงเหมือนกันใช่ตบหลังตบไหล่อันนี้เอาออกนะศาลให้ความยุติธรรมกับผมหรือเปล่าครับเขาชอบพูดจาฮะกระโชกโคกห้างแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีที่มาที่ไปแบบชอบใส่อารมณ์อ่ะคือบางทีมันแบบใจเย็นๆแล้วแบบพูดกันดีๆก็ได้มีที่มาที่ไปตลอดเข้าใจว่ามันแบบมันมีที่มาที่ไปแต่แบบบางทีก็ควรคุยกันด้วยสติไงนี่เป็นเรื่องที่เราได้บอกไปแล้วเขาไม่เคยทำตามแต่เราสามารถพูดกันดีๆได้บางทีคนเราก็ผิดพลาดกันเราพูดดีไปแล้วคนเราผิดพลาดกันซ้ำสองได้ก็มีแล้วว่าเราทำ9 ครั้งอาจจะผิด8 ครั้งอะไรเงี้ยคือคนปกติ2 ครั้งโอเคยอมรับแต่เรามีที่มาที่ไปไงบางครั้งนี้คือไม่ยอมรับอันนี้ก็เลยไม่ยอมรับแต่เรามีเหตุผลของเราไงก็รู้ถ้าเกิดยอมรับจะบอกว่าก็ใช่ก็นี่ไงก็ยอมรับใช้คำที่มันซอฟลงถ้ายอมรับคุณก็ต้องฟังผมด้วยเข้าใจไหม
ได้ แต่คุณไม่ฟังเลย คุณฟังอย่างเดียวที่ลืมนั่นแหละใช่ อืม กินเยอะ ไม่รู้จะเถียงยังไงก็จริง จริงๆ คือผมเป็นคนกินตลอดเวลาอะไรเงี้ยเหมือนแบบ แต่ดีแล้วที่กินเยอะแต่บางทีแบบ มันขึ้นเยอะ คือตอนนี้ผมก็ไม่รู้ผมจะลดยังไงแล้วเหมือนกัน น้องกำลังโต ใช่ วันนี้ผมเป็นพระเอกนะครับ ไม่แต่ ให้น้องเขาขี่หลังปกติผมจะขี่หลังน้อง มาลงก่อนเช็ดลูกก่อนถึงเราด้วย มันเบามาก มันเบามากครับตอบแทนให้ตัวน้องเขาเบาเขาเบามากเขาเวอร์มากจริงถึงเวลาเอาคืนแล้วครับมา โอ้ยไม่มีสเปคเลยอะ น่าจะเป็นคนที่เข้าใจมั้งครับ เข้าใจเราใจเย็นพออะไรเงี้ย เหมือนกันครับมีคนแค่เข้าใจมันก็น่าจะคุยรู้เรื่องแล้วเลย แล้วก็คอยเวลามีเรื่องทุกข์ใจหรือว่าเวลามีความสุขก็สามารถแบ่งปันประสบการณ์ด้วยกันแล้วก็มาแชร์กัน ผมมาชอบทำให้คนอื่นใส่เปย์ซื้อของให้อะไรอย่างเงี้ยดูแล ว้าว ชอบทำให้เขามีความสุข ผมชอบโดนดูแลมากกว่า แต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ชอบโดนดูแลแต่เราเป็นคนแบบแอบติดโรแมนติกนิดนึงอะไรเงี้ยสมมุติว่าวันโอกาสพิเศษอะไรเงี้ยผมจะชอบแบบทำกับข้าวให้เขาทำขนมให้เขากินหรือว่าทำแบบพวกแบบ งานฝีมือ อะไรเงี้ย อ่า ดอกไม้อะไรเงี้ย ดอกมงคือ ดอกมงไม่คำสร้อยใช่ยังเป็นอย่างนั้นอยู่สำหรับผม หรือผมเป็น ผมรู้สึกว่าเขาเป็น หมา เออ ได้ หมาไซบีเรียนฮัสกี้ ได้ ใช่ โกลเด้น เพราะว่า โกลเด้นโกลเด้น ไม่ เอา คุณไซบีเรียน อ่า เขาชอบดุชอบทำตาแข็งๆใส่ด้วยแบบดวงตาเขามั้งแบบเวลาเขานิ่งอะไรเงี้ยมันจะแบบ อ๋อ เนี่ย ชอบ มัน นั่นนิ่ง เหมือนไซบีเรียน ผมให้มีเป็นแมวแล้วกันเพราะมีเขาแบบขี้อ้อนอ่ะ แล้วเวลาจับตัวมันนุ่มนิ่มอ่ะอยากเล่นอะไรเงี้ยเขาชอบไว้ผมหน้าม้าเวลาผมยาว เวลาเขาไม่ได้เซ็ตผมแล้วผมเป็นแบบ มันก็จะ แสกตรงกลาง ใช่ เวลาถ่ายละครเขาก็ชอบแบบเฮ้ยจับผมให้หน่อย ไม่ผมไม่ชอบว่า แต่ ผมไม่ชอบว่าผมมันเป็นอย่างเงี้ย เออ เป็นแบบเป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงเนี้ย ไม่จริง คือ ผมยิ้มง่ายจะตายแล้วมันบึ้งขนาดนี้ บางทีเขาชอบนิ่งอะไรเงี้ยวันไหนที่สมมติว่าวันไหนแบบงานเยอะๆเหนื่อยๆหรือว่าแบบวันไหนแบบไม่จอยหรือว่าบางทีแบบสภาพอากาศมันไม่ดีหรือเขามีเรื่องในใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ให้ผมมาเลย ก็จะแบบ ก็กลัวก็ไม่กล้าเข้าไปคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เออ แล้วพอกลัวกันก็เลยมีก็เลยถามว่าอะไรนะ กดอะไรหรือเปล่าก ดอะไรหรือเปล่า เป็นบ่อยอะไรเงี้ยบางทีเขานิ่งใส่แล้วผมก็คือผมรู้แหละว่าเขาอาจจะมีอะไรอยู่ผมก็เลยแบบไม่กล้าแบบไปคุยกับเขามาก อืม ในเรื่องยักษ์เขียวถั่วเขียวนั่นนะ ทุกถั่วเขียว ทำไม ผมรู้สึกว่ารูปทรงมันคล้ายถั่วเขียว ใช่ไหม ปุกกี้เพราะว่ามีคนชอบเรียกเขาว่าปุกปิกอะ ผู้จัดการขำได้ตัวเล็กเลยครับผมเรียกผมเติมให้หน่อยปุกกี้เดี๋ยว มาร้อง น้องถั่วเขียว ต่อเต่าหรือคอควาย คอคนไม่คือคอนเซนเทรตภาษาไงเรารู้จัก ภาษาไทยมันไหลลื่นตลอดเวลา พบเจอกันที่แพลวเดือนมิถุนาคมนะครับ ครับแล้วเจอกันนะครับ เรื่องอะไรนะ เดือน มิถุนา มิถุนาคม ภาษาไทยมันไหลลื่นตลอดเวลา ผมขอฝากน้องถั่วเขียวแล้วก็ น้องปุกกี้ แล้วก็ผมเจอกันที่นิตยสารแพรวนะครับ เดือนมิถุนายนครับ เจอกันนะฮะ